กับแม่หมูผ้าสวดมื้อนี้หมูผ้ามาสวดก๋วยเตี๋ยวฝนตกต้มสดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่นัวแซ่บใส่เข้าไปหอมพริกหอมเจียวหมดแล้วน้ำตาลน้ำส้มกินกันเลยจ้าแบบที่นี่สดร้อนๆฝนกำลังสิตกใส่หลายอย่างหลายแนวเสียงดังสักนิดนึงเด็กหน่อยเลิกเรียนแล้วแซ่บพี่น้องแซ่บใส่พริกไว้กินกันเลยบัดนี้หอย
ก่เปื่อยดิเดี๋ยวมาแกะครับแซ่บอย่างเงาแตกนะมึงเงาแตกหอมจับไปหน่อยข้าวมันไฟอ่ะแซ่บดี